Good morning, everybody. ค่ะทุกคน I'm very, very happy to be here. นะคะก็ดีใจมากเลยที่จะมาอยู่ที่นี่ I love the city, ชอบเมืองนี้มาก but more than the city, I love the people แล้วก็ here. มากกว่าเมืองก็คือเรารักคนที่นี่ด้วย As we were here yesterday, อย่างที่ว่านั้นนะคะเรามาแล้วที่นี่เมื่อวานนี้ and I was watching all of you guys worship, แล้วเราก็มองเห็นนะคะทุกคนที่นมัสการ my spirit fell in love with your spirit แล้วก็วิญญาณของดิฉันน่ะหลงรักวิญญาณของพี่น้องที่นี่ because I love worship. เพราะจริงๆแล้วตัวของดิฉันรักพระวิญญาณบริสุทธิ์ So I feel like we're family already. ดังนั้นเราเป็นครอบครัวแล้วนะ As we mentioned yesterday, อย่างที่เมื่อวานนี้ที่เราพูดกัน I am a youth pastor in นะคะ Florida, ตัวดิฉันเองนะคะเป็นศิษยาภิบาลอนุชนที่ and รัฐฟลอริดา one of my biggest passions แล้วก็เป็นหัวใจของดิฉันเลยเนี่ย is to talk about the heart of God, ก็พูดถึงหัวใจของพระบิดา is to talk about intimacy with พูด Him. ถึงการแนบและติดสนิทกับพระเจ้า So this is what I want to share today. วันนี้อยากจะแบ่งปันบางสิ่งบางอย่าง I loved what Ryan said yesterday. ชอบในสิ่งที่คุณไรอันพูดเมื่อวานนี้ The example that he gave with the heart and 5 แล้วก็ veins. พูดถึงยกตัวอย่างที่หัวใจนั้นมีเส้นเลือดใหญ่ทั้งหมด5เส้น To remind you, he said that there is a heart and there's 5 veins coming out of the heart. แล้วก็พูดถึงหัวใจที่มีเส้นเลือดใหญ่ออกมาจากหัวใจทั้งหมด5เส้นด้วยกัน Jesus being the heart องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นหัวใจ and 5 ministries being the 5 veins. แล้วของประธานคือพันธกรทั้ง5นั้นก็คือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของหัวใจนั้น So today I want to talk about the heart of God. แต่วันเนี้ยจะพูดถึงหัวใจของพระเจ้า So very important thing for us to know มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องรู้ is that fivefold ministry should flow from the heart of God. 5ของประธานพันธกรทั้ง5นั้นจะต้องไหลออกมาจากหัวใจของพระเจ้า It should flow from knowing God and loving Him. จะต้องออกมาจากการรู้จักพระเจ้าแล้วก็รู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์ It should flow from being rooted and grounded in His presence. จะต้องรู้จักกันว่าที่หลั่งไหลมาจากไหนคือฐานของเรานั้นจะต้องมาจากพระองค์จริง And Him filling you first, ๆแต่ให้พระเจ้านั้นเติมเต็มในตัวเราก่อน and then so you could fill other people around เมื่อ you. พระเจ้าเติมเต็มเราแล้วเราสามารถที่จะเติมเต็มผู้อื่นที่อยู่รอบๆเราได้ Because as we know, อย่างที่เรารู้กันนะคะ what we eat is what we are. สิ่งที่เรากินนะคะก็ทำให้เราเป็นสิ่งอย่างนั้นแหละ So if we start to eat from God, แต่ถ้าเรากินอาหารจากพระเจ้าล่ะ we become like Him. เราก็เป็นเหมือนดั่งพระองค์ So this is what I want to talk about today. วันนี้เป็นวันที่หัวข้อที่ตัวของดิฉันจะพูด So just to get some basics down, นะคะก็จะพูดเป็นเรื่องพื้นฐานก่อน intimacy with God is not something new. การที่เราจะติดสนิทกับพระเจ้ามันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ It was God's plan from the very beginning. มันเป็นเรื่องแรกพระเจ้าสร้างตั้งแต่แรกแล้วพระเจ้าปรารถนาแบบนั้ It น is not something that only a pastor wants. ไม่ใช่ว่าเป็นหัวใจของศิษยาภิบาลที่อยากให้เราเป็นแบบนั้น It is not something that Bethel teaches. ไม่ใช่เป็นว่ากลุ่มเบธเอลมาแล้วปรารถนาให้เราเป็นอย่างนั้น But it is what God had from the very beginning for His แต่เป็น people. ความปรารถนาตั้งแต่แรกเริ่มที่พระเจ้าสร้างโลกแล้วที่พระเจ้าปรารถนาแบบนั้นกับเรา Intimacy with us is why God created us in the first place. แรกเลยที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราสนิทสนมกับพระองค์นั่นแหละคือสาเหตุที่พระองค์ได้ทรงสร้างเรา So imagine this. ให้เราจินตนาภาพด้วยกัน God is in heaven. พระเจ้าอยู่บนสวรรค์ He has everything. พระเจ้ามีทุกอย่าง The whole heaven is worshiping Him. สวรรค์ทั้งสวรรค์นมัสการพระเจ้า He's got thousands and thousands of angels worshiping Him night and day. มีทูตสวรรค์นมัสการพระเจ้าเป็นพันๆทั้งกลางคืนและกลางวัน He's got creatures singing holy, holy, holy. พระเจ้ามีสรรพสิ่งทั้งปวงบนฟ้าสวรรค์ที่กำลังบอกกับพระเจ้าว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์และบริสุทธิ์ Why does God need us? แล้วพระเจ้าต้องการเราเพื่ออะไรล่ะ Why does God need me? แล้วทำไมพระเจ้าต้องการฉัน Here's a secret. นี่คือข้อสำคัญนะ He สำคัญเลย created you พระเจ้าสร้างคุณ and me และฉัน to love you เพื่อจะรักคุณ and to love me, เพื่อจะรักฉัน to have a relationship with me. เพื่อจะมีความสัมพันธ์กับฉัน So He created me ดังนั้นพระเจ้าสร้างฉัน and you คุณ as objects of His love. เพื่อเป็นสิ่งที่สำแดงถึงความรักของพระเจ้า He created us as vessels พระเจ้าสร้างเราเป็นภาชนะ that He can always pour into. แต่ภาชนะที่พระเจ้าสามารถที่จะเติมเต็มได้ So this is what intimacy with God is all about. นั่นคือการสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระ It เจ้า is นั่นแหละคือความ about หมายแบบนั้น Him pouring into us ความสัมพันธ์ของพระเจ้าที่พระเจ้าปรารถนาคือพระเจ้าสามารถที่เทเข้ามาในเราได้ all the time. และเทตลอดเวลา
every day. ทุกวัน Intimacy with God is not church. การติดสนิทกับพระเจ้าไม่ใช่คริสตจักร It is not only coming here on Sunday. ไม่ใช่มาที่นี่เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้น Intimacy with God is a relationship. ความสัมพันธ์คือการติดสนิทกับพระเจ้าคือความสัมพันธ์ It is a relationship that he had with Adam and Eve in the garden. เป็นความสัมพันธ์ที่พระเจ้ามีกับอาดัมและอาวา So God had everything, พระเจ้ามีทุกอย่างเลย but he wanted somebody to love. พระเจ้าปรารถนาที่พระเจ้าจะรักมีคนที่รัก So that was the reason why he created Adam and Eve. นั่นแหละเป็นเหตุผลที่พระเจ้าได้เลือกอาดัมและเอวา He created them and he gave them a place. พระเจ้าสร้างเขาแล้วพระเจ้าก็ให้สถานที่ให้ It กับ was เขา called the Garden of Eden. แล้วสถานที่นั้นก็คืออะไรคะสวนเอเดนใช่ So the word Eden แล้วเอเดนคำว่าเอเดน has a very special meaning, คำว่าเอเดนมีความหมายที่พิเศษมาก especially when it comes to intimacy with God. แล้วมันต่อเมื่อมีความหมายเพราะว่าเมื่อเรามาเข้าสู่การติดสนิทกับพระเจ้า The word Eden means, เอเดนแปลว่าอะไร it has many meanings. I'm จ going ริ to งๆมี read them ความ for หมาย you. นะคะหลายๆอ It ย่าง means moment. แปลว่าวินาทีนั้น It means a spot. แปลว่าจุดนั้น It means presence. แปลว่าสถานที่นั้น It means a pleasant movement. พูดถึงการทรงสถิตการขับเคลื่อน Open door เป็นการที่เปิดประตู and a delightful place. แล้วก็พูดเป็นสิ่งเป็นที่ที่น่าอยู่ So this was the atmosphere that God created for Adam and Eve. นั่นคือบรรยากาศที่พระเจ้าสร้างให้กับอาดัมกับเอวา It was a spot เป็นจุด where God's presence was there. เป็นจุดนัดพบที่การทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ที่นั่น So imagine this. ให้เรานึกดู You wake up เราเป็นแก้ว and God is there. แล้วเราอยู่พระเจ้าอ You ยู่ที่นั่น walk in the garden ถ้าเราเป็นก้าวเราเดินเข้าไปในสวนเอ and เด God น is there. แล้วพระเจ้าอยู่ที่นั่น He's always there with you. พระเจ้าอยู่ด้วยกับเราเสมอ You always hear from him. พระเจ้าได้ยินแล้วเราได้ยินจากพระเจ้าเสม You อ can talk back. เราสามารถพูดคุยกับพระเจ้า You ได้ can ask เรา questions ถามคำถามได้ and ด้ he วย answers back. แล้วพระเจ้าก็ตอบกับเรา You can tell him, God, I love เรา you. บอกว่าพระเจ้าผมรักพระองค์ And he's going to tell you that he loves แล้ว you พระเจ้า back. บอกเรารักเจ้าเช่นเดียวกัน It was a place where they could fellowship. เป็นที่ที่เราสามารถที่จะมีความสัมพันธ์กันได้ When you and your friends gather, you fellowship together. ใช่ไหมคะเมื่อเรามีเพื่อนรวมกันเรามีความสัมพันธ์กันใช่ไหม So this is what God created for Adam and พระ Eve in เจ้าสร้าง heaven. ตรงนั้นแหละให้กับอาดัมกับเอวาบนสวรรค์เพื่อจะเป็นจุดนัดพบ And what God told Adam and Eve, แล้วพระเจ้าพูดอะไรกับอาดัมกับเอวา he said, be fruitful and multiply. พระเจ้าบอกว่าจงเกิดผลและเกิดผลมาก What this means แล้วมันหมายความว่าอย่างไร is that they were not only supposed to keep the presence for themselves. เขาไม่สมควรที่จะเก็บการทรงสถิตของพระเจ้ากับเขาคนเดียว They were supposed to teach generations to come เขาจะต้องสอนชนชาติของเขาด้วย about พงศ์พันธุ์ของเขา God's ด้วย presence กับการทรงสถิตของพระเจ้า They were supposed to teach their children เขาจะต้อง about สอน God. ลูกสอนหลานของเขาเรื่องของพระเจ้า They were supposed to teach their children about intimacy. เขาจะต้องสอนลูกของเขาลูกหลานของเขาในการเข้าติดสนิทกับพระเจ้า A generation of God lovers was supposed to be born from them. ดังนั้นพงศ์พันธุ์ของเขาในความรักที่เขาส่งให้คือเขาจะต้องเกิดขึ้นจากตัวของเขาในการที่จะบอกลูกหลานในความรักพระเจ้า But we know what happened. แล้วเราก็รู้เนี่ยใช่ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น The devil came ซาตานก็มา and he deceived them, แล้วก็มาโกหกมาหลอกลวง and that was lost. แล้วก็สิ่งนั้นก็ถูกขโมยไปและหาย But I want us to turn to something. เราอยากจะให้ I want เปิด us to look at Genesis 2. เรามาดูในพระวจนะคำของพระเจ้าในเยเนซิสบทที่ We're just going to ข้อที่ read one verse, 2:15. 2บทที่2ข้อที่14ข้อที่14 Then the Lord God took man and put him in the Garden of Eden to tend it and to keep it. เดี๋ยวนะคะ Tend and to keep. 2:15 Yes. โอเคข้อที่15นะคะพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าพระยะโฮวาพระเจ้าจึงนำมนุษย์ไปอยู่ในสวนเอเดนให้ทำและรักษาสวน And I want us to look at these two words, to tend and to keep. ที่พระเจ้าบอกว่าให้ทำและรักษา So if Garden of Eden is the presence of God, นะคะสวนเอเดนนั้นเป็นการทรงสถิตของพระเจ้ามีการทรงสถิตของพระเจ้า if it is a place where God dwells, เป็นที่ที่พระเจ้าทรงสถิต they were supposed to tend and to keep it. ดังนั้นหน้าที่ของเขาคือเขาจะต้องทำสวนแล้วก็รักษา So it's a continual action. มันเป็นการสำแดงออกตลอดเวลา So intimacy with God, it's not something that you come into and that's it. ไม่ใช่ว่าการทรงสถิตของพระเจ้าเมื่อเราเข้ามาถึงแล้วก็แค่นั้น It's something you tend and keep.
เราจะต้องทำแล้วเราก็ต้องรักษา It is something you treasure. ดังนั้นเราจะต้องรักษามัน It is a place where you can grow. เป็นที่ที่เราสามารถเจริญเติบโตได้ It is a place where you can take people and disciple them เป็นที่ที่เราจะพาคนมาแล้วเราก็สร้างเขาได้ into intimacy with God ที่จะให้เขารู้จักถึงความสัมพันธ์ของพระ and เจ้า teach them about God's love สอนเขาในความรักของพระเจ้า and keep on growing and growing. แล้วให้เขาที่จะรักพระเจ้าแล้วก็โตขึ้น That's what intimacy was meant to be from the very beginning. นั่นคือความสัมพันธ์และการจิตสนิทที่พระเจ้าปรารถนาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว But it was lost แต่หายไป after sin came. หลังจากความบาปเข้ามา It was lost. หาย But แต่ว่า throughout the Old Testament, จากพระวจนะพระคัมภีร์เดิม God was constantly trying to get that back with people. พระเจ้าพยายามที่จะพยายามที่จะกู้สิ่งนั้นกลับมาให้ He กับมนุษ was ย์ always trying to get the people's hearts turned back to พ Him. ระเจ้าพยายามที่จะให้คนของพระเจ้าหัวใจของเขาที่จะกลับมาเข้าหาพระเจ้า And there is many stories in the Old Testament แล้วในพระคัมภีร์เดิมมีเรื่องราวหลายเรื่องด้วยกั where น God is always chasing people, ที่เหมือนกับพระเจ้าวิ่งตามคนของพระอ where ง He ค์ says, "Come to me, พระเจ้าบอกมาหาเรา worship me, นมัสการเรา love me, รักเรา and I will love you back. I will take care of you." เราจะรักเจ้าแล้วเราจะดูแลเจ้า I could start talking about every story and be here all day long. ในพระวจนะของพระเจ้ามีสามารถที่จะพูดเรื่องราวจะใช้เวลาทั้งวันก็ไม่จบ But I want to point out one story specifically, จะดึงเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก the story of เป็น Moses. เรื่องของโมเสส They were in Egypt in a desert. โมเสสอยู่ที่ไหนไปที่ทะเลทราย And God said, "I want these people for myself. แล้วพระเจ้าบอกว่าเราอยากได้คนเหล่านี้เป็นของเรา I'm going to take them พระเจ้าปรารถนาที่จะ and I'm นำ going เขา to bring them into a different land. นำเขาไปสู่แผ่นดินที่ใหม่ I'm going to take care of them. แล้วเราจะดูแลคนชุ I'm ม going ช to น be นี้ their God. เราจะเป็นพระเจ้าของเขา I'm going to give them everything they need. แล้วจะให้ทุกอย่างที่เขาปรารถนาเลย And then และ they will know that I am their God. เขาจะได้รู้ว่าเราคือพระเจ้า And then they will worship me. แล้วเขาก็จะนมัสการเรา And I will be their God. แล้วเราก็จะเป็นพระเจ้า And ข they อง will เขา be my people. แล้วเขาก็จะเป็นประชากรของเรา So this is what God did. นี่แหละพระเจ้าท He rose up Moses ำพระเจ้าก็ให้โมเสสขึ้นมา and he said, "Go. แล้วบอกโมเสสไป Go and save them. ไปช่วยเขาไปช่วยกู้เขา Bring them to a different นำ land. เขาไปที่แผ่นดินที่ So อื่น I can be their God เพื่อเราจะเป็นพระเจ้าข and อง they เขา can be my people." แล้วเขาก็จะเป็นประชากรของเรา So we can have the same relationship I wanted to have in the Garden of Eden. เพราะว่าเราปรารถนาที่จะเขามีความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาติดสนิทเหมือนกับที่อยู่ที่สวนเอเดน And as we know, แต่เราก็รู้เรื่องราว God tried, พระเจ้าพยายามนะ but his people were resistant. แต่คนของพระเจ้าปฏิเสธ They แล้วก็ started to become angry. แล้วก็เริ่มโมโห They started to become ungrateful. แล้วก็ไม่เห็นพระคุณ They weren't tending and keeping the presence of God. แล้วก็ไม่ได้มีการทำและเก็บรักษาการทรงสถิตของพระเจ้า They would spit on what God was doing for them, ก็เหมือนกับว่าเมื่อพระเจ้าทำอะไรเขาก็ถมน้ำลายเข้าไป dishonoring what God did, ไม่ให้เกียรติพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าทำ being ungrateful. ไม่เห็นพระคุณของพระเจ้า Another story แล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง about David. กษัตริย์ดาวิด As we all know, David was a man of God. เราก็รู้ว่ากษัตริย์ดาวิดเป็นคนของพระเจ้าเป็น It บุตร says ของ that พระ he เจ้า was a man after God's heart. แล้วบอกว่าเป็นคนที่หัวใจของเขาเนี่ยใฝ่หาตามพระเจ้าเลย What does that mean? แล้วมันหมายความว่ายังไง He was a man that knew what God's heart wanted. ทำไมกษัตริย์ดาวิดรู้ว่าพระเจ้าปรารถนาอะไร And this man ผู้ชายคนนี้ is the kind of man that loved God so much เป็นผู้ชายที่รักพระเจ้ามาก to the point where when he was already a king, ถึงตรงจุดที่ว่าเมื่อท่านเป็นกษัตริย์ he said, "I don't want to walk into my house ก็เลยโอ้ไม่อยากเดินเข้าบ้านเลย because I know that my God does not have a house yet." เพราะว่าบ้านของเราไม่อยากเดินเข้าไปในปราสาทของเราเพราะพระเจ้ายังไม่มีพระวิหารเลย I want to build my home for my father. ดังนั้นจะอยากจะสร้างพระวิหารให้กับพระเจ้า I want God to be next to me. อยากให้พระเจ้าทรงสถิตและอยู่ข้าง I want the temple to be in my ๆ อยากให้ city. พระวิหารอยู่ที่นี่ที่จะสถิตอยู่ที่นี่ I want the presence of God as close as possible อยาก to ให้ me. การทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ด้วยและอยู่กับเราด้วย And as we know, อย่างที่เรารู้ he had a school of worshipers where they would worship God. เพราะว่าเราก็อย่างรู้ที่กษัตริย์ดาวิดมีโรงเรียนนะคะในการให้ปุโรหิตเข้ามาที่จะเรียนรู้ในการนมัสการพระ They เจ้า would worship him night and day. เรียนนมัสการพระเจ้าทั้งกลางคืนและกลางวัน And that was the heart of God. นั่นคือหัวใจของพระบิดาของพระเจ้า Just to let you know, อยากจะให้พี่น้องที่รู้ว่า that was not supposed to happen in the Old Testament. จริงๆแล้วในเหตุการณ์ในยุคก่อนยุคเก่า
ไม่ควรที่จะเกิดขึ้น 24-hour worship was supposed to be a New Testament thing. จริงๆแล้วถ้าเรามาดูเราจะเห็นว่าในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่จะเกิดขึ้นในการนมัสการ24ชั่วโมงแต่จริงๆในพระคัมภีร์เดิมมันไม่ควรที่จะมี But because he knew the heart of God, แต่เป็นเพราะว่ากษัตริย์ดาวิดรู้ถึงหัวใจของพระเจ้า he said, I want it now. อยากจะได้เดี๋ยวนี้ And it's going to happen. แล้วจะต้องเกิดขึ้นด้วย Because he knew the heart of God. เพราะว่าเขารู้ถึงหัวใจของ And พระบิ he ดา was drawing again people's hearts back to God. บอกว่าดึงหัวใจทั้งหมดกลับมาสู่พระเจ้า And also with the story with Jeremiah. แล้วก็มีเรื่องของเยเรมี As we know, he was the crying prophet. นะคะเยเรมีเป็นผู้เผยพระวจนะที่ร้องไห้ Because he was always saying, come back to God, ก็ come เลยบอก back ว่า to God. ประชากรของพระเจ้ากลับมาหาพระเจ้ากลับมาหาพระเจ้า God wants to, he wants to have a relationship with พระเจ้า you. ปรารถนาความสนิทสนมการติดสนิทของเจ้ากับเรา He doesn't like that you went away from him. พระเจ้าไม่ปรารถนาที่ให้เราที่จะหนีออกจากพระเจ้าเลย He can't stand your idols and the way you live. พระเจ้าไม่สามารถที่จะเห็นเจ้าไปบูชาอย่างอื่นและในการที่เราดำเนินชีวิตในทางออกนอกทางของพระเจ้า He just wants to have a relationship with พระเจ้า you. ปรารถนาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์ So again, อีกแล้ว we see in the Old Testament เราเห็นในพระคัมภีร์เดิม how God was trying to reach the hearts of his people พระเจ้า again. กำลังที่จะอยากจะได้หัวใจของคนของพระองค์ And this also continues แล้วก็ยังเกิดขึ้นอยู่ as Jesus comes. ในยุคของพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วย Chapter after chapter, we see that it doesn't work. บทแล้วบทอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเราเห็นมันทำไมไม่ได้ประสบความสำเร็จสักที In the Old Testament. เราเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นใน So พระ God คัมภี decides ร์เดิ to ม send his son ดังนั้นพระเจ้าบอกว่าโอเคเราจะส่งพระเยซูมา so he could bring the presence of God. เพื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะได้นำการทรงสถิตมาให้กับเรา So he could reveal the Father's heart to the people. ดังนั้นพระเยซูสามารถที่จะเข้ามาและเปิดเผยถึงหัวใจพระบิดาได้ And this is what Jesus' journey was all about. แล้วเราเห็นการดำเนินชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าคือเกี่ยวกับเรื่องพระบิดาเท่านั้น He was showing the heart of God to the people around องค์พระ him. เยซูคริสต์เจ้ามาเพื่อจะสำแดงถึงหัวใจของพระบิดาให้กับประชากรของพระองค์ And I'm not going to go there, but in John 14:15, ในยอห์นบทที่14 it says, 14 John 14:15, โอเคค่ะ it says that if you love me, you will keep my commands. ค่ะนะคะถ้าบอกว่าถ้าเรารักพระองค์ให้เราที่จะเก็บบัญญัติของพระองค์ So what are God's commands? แล้วพระเจ้าสั่งอะไร Because we all want to love God. เราอยากจะรักพระเจ้า We all want to be his friends. เราอยากเป็นเพื่อนของพระองค์ What does it mean to follow his commands? แล้วมันเป็นอะไรคือถ้าเราจะต้องทำตามบัญญัติของพระเจ้าพระเจ้าบัญญัติอะไรกับเรา Because people in the Old Testament did that. เพราะว่าคนในยุคก่อนในพระคัมภีร์เดิมก็ทำแบบนั้น They had all these rules for what it meant to be a godly person. โอ้จะเป็นคนชอบทำเป็นคนของพระเจ้ามันมีกฎมากมายเหลือเกิน They would fast and pray. จะต้องถือศีลต้องอธิษฐาน And they would sanctify their hands จะ and ต้อ their งล้างมือ bodies จะต้องล้างตัวชำระล้างทุกอย่าง just to be pleasing before God. เพื่อจะได้เป็นที่พอพระทัยกับพระเจ้า But when Jesus came, แต่เมื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามา he said, this is not true worship. บอกว่าไม่ใช่เป็นวิธีในการนมัสการพระเจ้า What นะ I'm telling you is true โอ worship. เคการนมัสการที่พระเจ้าที่แท้จริงฟังเรา He was showing us an example of what worship looks like here on earth. องค์พระเยซูคริสต์เจ้ากำลังสำแดงและโชว์สำแดงให้เราเห็นว่าการนมัสการพระเจ้าบนโลกนี้ทำอย่างไร So what are commands? What are our commands for the New Testament? แล้วกฎของพระเจ้าในพระคัมภีร์ใหม่ในยุคนี้คืออะไร And Luke 10 is our answer. ในลูกาบทที่10คือคำตอบ Luke 10:27. นะคะลุกบทที่10นะคะข้อที่27 So here we have people approaching, religious people approaching Jesus. เราก็เห็นคนที่กำลังคุยกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า And they're asking, Lord, there's many commandments in the ก็ Old เราบอกว่าพระ Testament. เจ้าในพระคัมภีร์เดิมมันมีกฎเยอะเหลือ Which เกิน one do we แล้ว follow? กฎอันไหนที่เราจะต้องตาม And here is our answer. แล้วก็คือนี่คือคำตอบ You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, with all your mind, and love your neighbor as yourself. พระวจนะคำของพระเจ้าได้บอกว่าเขาทูลตอบว่าจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสิ้นสุดความคิดของเจ้าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง So this is what our commandments are for the New Testament. ในพระคัมภีร์ใหม่พระเจ้านั่นคือกำหนดของพระเจ้า We don't have to sanctify our bodies anymore. เราไม่ต้องไปชำระร่างกายของเราแล้ว
We don't have to get circumcised anymore เราไม่ต้องเข้าพิธีสุนันแล้ว like we did in the Old Testament. นะคะไม่ต้องเหมือนในพระคัมภีร์เดิม We just have 2 rules. เรามี2 กฎ That's it. 2 กฎ Love your God. รักพระเจ้า And when you love somebody, ถ้าเรารักใครสักคน how do you feel about them? เรารู้สึกยังไงคะ Do you just say hi to them on Sunday? เราแค่เจอกันวันที่like hello And you just say hello, nice to see you ส for วัส an ดี hour. ดีใจเลยเจอกันชั่วโมง And you เดียว never talk to them แล้ว again. เราก็ไม่คุยกับเขาอีกเลย What love looks like ความรักคืออะไร is you love that person so much เรารักคนคนนั้นมากจริง that you love with them with your heart, ๆ เรารักเขากับหัวใจของเรา with your soul, วิญญาณของเรา with your mind, ความคิดของเรา which means everything that you are ดังนั้นทุกสิ่งที่เราเป็น loves that person. เรารักคนคนนั้น You can ask Pastor. ถามศิษยา He ภิ just บาล got ของเรา married ได้ recently. นะคะศิษยาภิบาลของเราเป็น When you love a แต่งงาน person, ใหม่บอกว่าถ้าเรารักเขา you ล่ะ want to spend all of your time with them, เราอยากจะใช้เวลากับเขาต not ลอด just เวลา 1 hour a day on ไม่ Sunday. ใช่แค่ชั่วโมงเดียววันอาทิตย์ You want to spend time in the morning, เราอยากจะใช้เวลาตอนเช้า in the evening. ตอนเย็น You want to have coffee with them. เรามีกาแฟด้วยกัน You want to have lunch with them. เราอยากจะทานอาหารเที่ยง It means you want them to be part of your day every day. เราอยากให้เขาเป็นมีส่วนร่วมกับวันของเราทั้งวัน That's what it means to love God. นั่นคือการรักที่เราจะรักพระเจ้า So a marriage is a perfect example of what it looks like. ดังนั้นการสมรสเป็นตัวอย่างที่ดีว่าการที่เราจะมีความรักอย่างไร Is to want a friendship with a person that bad เราอยากมีความสัมพันธ์กับคนคนนั้น all the time. ตลอดเวลา So that's what our example is. We are to want to spend time with God all the time. ที่ดังนั้นอยากจะยกตัวอย่างว่าเช่นเดียวกันกับเราอยากจะใช้เวลากับพระเจ้าตลอดเวลา Just like we want to spend time with our earthly husband or wife, เช่นเดียวกันเราก็อยากจะใช้เวลากับสามีภรรยาของเรา or even friends. หรือไม่กับเพื่อน Most of you are young here. แล้วหลายๆคนที่นี่ก็เป็นคนหนุ่ม You สาว have friends, เรามีเพื่อนใช่ไหมคะ and you want to spend time with เรา them. อยากจะใช้เวลากับเขาใช่ไหมคะ So that's exactly what it looks like. นี่แหละก็เป็นความสัมพันธ์แบบนั้นแหละ It looks like, okay, I have some time. I'm going to go spend my time with Josh ก็เลยบอกโอ้รู้สึกมันมีเวลาว่างอยากจะใช้เวลาว่างกับจอช because I love Josh, เพราะชอบจอชมาก and I'm going to spend time with อยากจะ Josh ใช้เวลากับจอช because we have the same interests. เพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ชอบคล้ายๆกัน We like to talk about this and เพราะว่าเรา that. ชอบพูดเรื่องนู้นเรื่องนั้น That's what it looks like. นั่นแหละมันเป็นแบบนี้ Same thing with God. เช่นเดียวกันกับของพระเจ้า When you become a friend of God, เมื่อเรามาเป็นเพื่อนมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า when you have free time, เมื่อเรามีเวลาว่าง you say, oh my goodness, I got to go spend time with แล้ว him. บอกโอ้ใช่แล้วเราต้องใช้เวลากับพระเจ้า I have a free minute. โอ้ยเรามีเวลานาทีฟรี I ๆของ have เรา a 30-minute lunch break. โอ้ช่วงบ่ายกลางวันเรามี30นาที I can go read a little bit. โอ้ยไปอ่านพระคัมภีร์แป๊บนึง I can turn on some worship โอ้เปิดเพลงนมัสการนิ and ดนึง say, Jesus, I โอ้ love พระเย you. ซูเรารักพระองค์ That's what it means. มันหมายความว่าอย่างนั้น Intimacy with God is every day, all day. นั่นคือความสัมพันธ์การติดสนิทกับพระเจ้าคือตลอดเวลาและทุกๆวัน Let's turn to John 15. เรามาดูในยอห์นบทที่ I like the book of John. We're going to be reading a lot from there 15 today. ค่ะ It's my favorite. นะคะยอห์นบทที่ 15เป็นหนังสือที่ฉันรักแล้วก็วันนี้เราจะอ่านหนังสือยอห์นกันมากขึ้นนะคะ We're going to read verse 5. ค่ะเราจะมาอ่านข้อที่ 5 ด้วยกัน I am the vine and you are the branches. Who abides in me and I in him bears much fruit. Without me you are nothing. เราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นกิ่งผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นจะเกิดผลมากเพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย So here Jesus is saying, ได้ยินพระเยซูพูดไหมว่าพระองค์กำลังพูดอะไร I am a vine บอกว่าเราเป็นเถาองุ่น and you are the branches. แต่เจ้าเป็นกิ่งใช่ไหม Which means I am the head and you flow from me. ดังนั้นพระองค์ทรงบอกว่าเราเป็นหัวทุกคนจะต้องขับเคลื่อนไปกับเรา Does anybody know what happens to a branch when you cut it off? ใครรู้มั่งมะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับกิ่งถ้ากิ่งถูกตัด It dies กิ่งตาย because it doesn't have any water flowing to it. เพราะมันไม่มีอะไรไหลเข้าไปสู่กิ่ง So that's what Jesus is saying here. พระเยซูกำลังพูดแบบนั้นแหละ He's saying, if I'm the vine, บอกว่าถ้าเราเป็นเถา and if you want to be with me, แล้วถ้าเราอยากจะอยู่กับพระอง if ค์ you want to grow, อยากจะโต if you want to get stronger, อยากจะเข้มแข็ง you have to be attached to me. กิ่งจะต้องเข้ามาอยู่กับเถาใช่ไหม You can't just
take yourself and go somewhere else ก็ไม่บอกโอ้ฉันอยากจะไปกิ่งเขาตัดแล้วก็จะไปที่อื่นแล้ว because you're gonna die. ตายแน่นอน Your spirit is gonna die. วิญญาณของเราตายแน่นอน He's saying, be attached to me. พระเจ้าบอกว่าให้ติดและแนบสนิทกับเรา Now, interesting. เป็นเรื่องที่น่าสนใจ He doesn't say be attached to a pastor, พระเจ้าไม่ได้บอกว่าติดสนิทกับสบ to a friend, ติดสนิทกับเพื่อน to a ministry. ติดสนิทกับพันธกิจ He says to me, พระเจ้าบอกติดสนิทกับเรา which means we have to be attached to God, to the source. ดังนั้นเราจะต้องติดสนิทกับแหล่งพลังงาน And that's what God is calling us to. พระเจ้าเรียกเราที่จะเป็นแบบนั้น I have a good example ยกตัวอย่างที่ดีเลย of what it looks like. ที่มันมองเห็นภาพ In America, ที่อเมริกา when you go to the flower shop, เมื่อเราไปร้านขายดอกไม้ they have many different flowers. มีดอกไม้มากมาย Red, white, whatever. สีแดงสีขาวอะไรก็ได้สีเยอะแยะไปหมด And there are these flowers แล้วก็มีดอกไม้ที่ that are not naturally colored. แล้วเราก็เห็นดอกไม้ที่รู้ว่ามันไม่ใช่สวยและเป็นสีธรรมชาติแน่ Humans color them. ๆโอ้มนุษย์ต้องเป็นคนทำสีนั้น And how they color the flowers, แล้วเขาทำสียังไงล่ะ they take a white flower เขาก็เอาดอกไม้สีขาวมา and they take different vases. แล้วเขาก็เอาเถาอย่างอื่นๆมา And they take color and put it in the water. โอ้เวสโอ Yeah, เค vase. เขาเอาแจกันแล้วก็เอาแจกันมาแล้วก็มีสีผสมหลายๆอัน And then they will put the water, they will make red, green, blue. แล้วแต่ละแจกันของเขาหรือแต่ละถ้วยของเขาก็จะมีสีขาวสีแดงสีฟ้าว่าไป And then they will take white flour แล้วก็จะเอาดอกไม้สีขาว and put it in the vase. แล้วเอาไปใส่ลงไปเอาใส่ในแจกัน And they will leave it for a few days. แล้วก็จะไว้ที่นั่นประมาณสัก2-3 They วัน will go and do whatever they want to แล้ว do. เขาก็จะทิ้งไปแล้วก็จะไปทำอะไรก็ได้ที่เขาจะ And ต้อง guess การ what happens in a แล้วล few องทายซิ days? ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกิจการอันนั้น The flour ดอกไม้ turns the color of what was in the water. ดอกไม้กลายเป็นสีเท่ากับน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในแจกันนั้น So if the water was red, แล้วถ้าน้ำอันนั้นเป็นสีแดง the flour becomes red. ดอกไม้ก็เริ่มเป็นสีแดงด้วย If the water was blue, แต่ถ้าเกิดถ้าเป็นดอกไม้สีฟ้า the flower becomes blue. ถ้าน้ำเป็นสีฟ้าดอกก็เป็นสีฟ้าด้วย So this is a great example อันนี้เป็นการยกตัวอย่างที่ดีมาก of what I'm talking about. ที่ดิฉันกำลังพูดอยู่ When you spend time with Jesus, ถ้าเราใช้เวลากับพระเยซู a lot of time with Jesus, ใช้เวลามากๆกับพระเยซู your friends will not notice you anymore. เพื่อนๆของเราจะไม่รู้จักเราอีกต่อไปแล้ว Your pastor is going to say, who is this? แล้วศิษยาพี่บอมบอกอันนั้นคือใครนั่นน่ะ Because you're going to start looking like Jesus so much เพราะว่าคนคนนั้นจะเหมือนกับพระเยซูมากจริง that you're not going to look like yourself anymore. ๆ เราจะไม่ได้เป็นตัวของเราอีกต่อไปแล้ว I'm not talking about the physical body. ดิฉันไม่ได้พูดถึงหน้าตา I'm ร่าง talking กาย about who you are as a แต่ person. พูดถึงความเป็นอัตลักษณ์ในตัวตนของตัวเองในใจของตัวเองคือ You ใคร will sound different. เสียงของเราก็จะแปลกๆไป You will talk different. แล้ววิธีการพูดของเราก็แปลกๆไป You will not be yourself. เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไปแล้ว When I started to go into the presence of God, เมื่อเดิฉันเข้าไปอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า my family didn't recognize me. ครอบครัวก็จำไม่ได้ว่าฉันเป็นใคร They say, who is this? แล้วนี่คือใครเนี่ย She's not the same person anymore. เขาไม่เหมือนเดิมเลย She likes to go shopping. เพราะปกติเธอชอบช้อป She ปิ้ง likes to go hang out. เธอชอบไปแบบว่าใช้เวลา Where กับ is เพื่ she อน now? ๆแล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหน She's at church praying. ว้าวเขาอธิษฐานอยู่ที่โบสถ์ And when something doesn't go her way, แล้วบางสิ่งบางอย่างถ้าไม่ได้เป็นตามความใจปรารถนาข she องเรา doesn't become unhappy and start screaming anymore. ก็เขานิสัยของเธอก็ไม่ใช่ว่าต้องมากรีดร้องแล้วก็ไม่พอใจแสดงอา She การอี says, กต่อ it's ไปแล้ว okay, Jesus loves you. แล้วคนคนนั้นก็จะไปบอกไม่เป็นไรพระเยซูรัก I คุณ love you. What can I do for you? How can I help ฉัน you? รักคุณฉันจะช่วยเหลือคุณยังไงฉันรักคุณนะ How can I make your day ฉัน easier? จะทำยังไงล่ะให้วันของคุณมันดูง่ายขึ้น It starts to affect everything that you are and everything that you do. มันเริ่มมีผลกระทบและมีอิทธิพลในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจับต้องและพูดคุยด้วยว้าว So that's what it means นั่นแหละคือความหมายอย่างนั้น to be drinking from Jesus. ที่คือการที่จะดื่มจากพระเยซู To be, what happens with us แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา is that we're in the world. เราอยู่บนโลกนี้ We're surrounded by different things. เรามีสิ่งแวดล้อมหลายอย่างใน That ชีวิต after เรา a while, แต่อีกสักพักหนึ่ง we start to talk not nice. สิ่งเหล่านั้นมีอิทธิพลกับเราเริ่มพูดไม่เพราะ Because we grow up in this world. เพราะเราโตในโลกนี้ We learn how to be angry, เราเรียนรู้ในการที่จะโมโห how to talk back. แล้วก็ตอบกลับ We ไป learn how to put other people เรา down. พยายามที่จะกดผู้อื่นลง We ต่ learn what pride is. ำแล้วเราก็มีความเย่อหยิ่ง
without realizing, we start looking like the world before we even grown up. เราไม่ได้คิดหรอกว่าโลกที่เราอยู่นั้นมีอิทธิพลกับเราระหว่างที่เรากำลังเติบโตนั้น So what I call the prayer room, แต่เมื่อเราพูดถึงในห้อง it อ is ธิ a ษฐาน place where you detox. เป็นห้องนะคะเป็นห้องดีท็อกเป็นห้องล้างชำระโรคไอภัยพิษต่าง It is a place where you surrender before ๆเป็น God. ที่ที่เราจะต้องยอมจำนนกับพระเจ้า And you say, Jesus, here I เรา am. บอกพระเยซูเพราะข้าพระองค์อยู่ที่นี่ Take me. ขอพระเจ้าทรงรับข้าพระองค์ด้วย Change me. ขอพระเจ้าทรงเปลี่ยนข้าพระองค์ด้วย Don't change my brother, but change พ me. ระเจ้าไม่ต้องไปเปลี่ยนพี่น้องข้าพระองค์หรอกเปลี่ยนข้าพระองค์นี่แหละ Even though my brother offended me, พระเจ้าแม้แต่พี่น้องทำให้ข้าพระองค์สะดุด teach me how to love แต่ him. พระเจ้าทรงสอนข้าพระองค์ให้รักเขา Teach เถ me อะ how to love her. ข้าพเจ้าสอนให้ข้าพเจ้ารักเขาด้วย That's what it looks like. นั่นคือสายตาที่พระเจ้าต้องการให้เราเห็น And to go back to the scripture, ที่จะกลับมาที่พระวจนะคำของพระเจ้า the word abide พระเจ้าพูดถึงการแนบสนิท means to remain, การติดสนิทคือการอยู่ to continue to stay, ที่จะอยู่แล้วอยู่เฉยๆอยู่เต็มที่ stay in love. และอยู่ในความรัก So when Jesus was saying, abide in me, be stuck to me, ที่เจ้าเป้าบอกว่าสนิทเข้ามาแล้วติดอยู่กับเรา he said this has to happen continuously. แล้วมันจะต้องเป็นการกระทำที่เราจะต้องทำอยู่เรื่อย Stay in love with me. ๆให้เราสนิทในความรักของพระเจ้า And then you're going to learn how to love people. แล้วเราก็จะเรียนรู้ในการที่จะรักผู้อื่น In our previous scripture that we read, นะคะข้อพระวจนะของพระเจ้าก่อนนั้นที่เรา it อ่าน says, first love your God, บอกว่าหนึ่งให้เราประการแรกรักพระเจ้า and then love your neighbor. แล้วหลังจากนั้นรักเพื่อนบ้าน Because loving your neighbor without God, because loving your neighbor without God รักเพื่อนบ้านโดยไม่มีพระเจ้าช่ is วย very hard. มันยาก Who knows what I'm talking about? ใครเคยรักเพื่อนบ้านไม่มีพระเจ้ามั่งเหนื่อยไหม If somebody does something bad to you, แล้วบางคนทำสิ่งไม่ดีกับ it's เรา hard to love them by yourself. โอ้ยยากมากที่จะรักด้วยใจของตัวเอง But with God, easy. โอ้ยถ้ากับรักแบบพระเจ้านะคลิกเดียว Because we start to look and act like God. เพราะเราเริ่มที่จะมีสายตาอย่างพระเจ้าแล้วก็กระทำเหมือนพ Our ระเจ้าท love becomes unconditional. ำความรักของเราเป็นความรักที่ไม่มีข้อแม้ไปเสียแล้ว So you can't have fivefold ministry without Jesus. เราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนในพันธกรทั้ง5โดยไม่มีพระเย You ซู can't go evangelize if you don't know God yourself. เราไม่สามารถที่จะไปประกาศเรื่องของพระเจ้าถ้าเราไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าด้วยตัวของเรา You เอง can't prophesy if you don't have a relationship with God first. เราไม่สามารถที่เป็นผู้เผยพระวจนะได้ถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า Because it says in the Word, เพราะพูดถึงในพระวจ you นะ can คำ do ของพระเจ้า all these things. คุณจะทำสิ่งมหัศจรรย์ You can มากมาย serve God. คุณจะรับใช้พระเจ้ามากมาย But if you didn't love, it's แต่ถ้า nothing. คุณไม่รู้จักความรักมันมีความไม่มีความหมายเลย It says you can even give away everything you have. ไม่ว่าคุณจะเสียสละแค่ไหนทุกอย่าง But ที่ if คุณ you มี didn't do it because of love, แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำด้วยความรัก it's pointless. มันไม่มีประโยชน์ So we can serve God night and day, คุณอยากจะรับใช้พระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน but if we don't flow out of love แต่ถ้าเราไม่ได้ขับเคลื่อนจากความรัก of God in us, จากความรักที่พระเจ้าให้กับเราข้างใน It's เราจากเรา pointless. ไม่มีประโยชน์ this is why นั่นคือทำไม intimacy with God การติดสนิทกับพระเจ้า is the heart เป็นหัวใจ of fivefold เป็น ministry. หัวใจของพันธกิจและพันธกรทั้งห้า Because we first connect to God, เพราะว่าเมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้า allow Him to love us, แล้วเรายอมให้พระเจ้าที่จะรัก and เรา love Him back. แล้วเราสามารถที่จะรักพระองค์กลับ And when we are filled with Him, แล้วเมื่อเราเติมเต็มกับพระองค์ then we can go and spill that love on แล้วเรา people. สามารถที่จะเทล้นไปให้กับคนอื่นด้วย This is what God is calling us นี่แหละ to. พระเจ้าเรียกให้เราที่จะเป็นแบบนั้น He's calling us to true love พระเจ้าเรียกเราให้ไปสู่ความรักที่แท้จริง that is unconditional. เป็นความรักที่ That ไม่ is มี kind. ข้อแม้ เป็นความอ่อนสุภาพ And you guys don't know that scripture. รู้พระข้อพระคัมภีร์ใช่ไหมคะ That's what love looks like. นั่นคือความรักนั่นแหละที่มันเป็นภาพพจน์นี้แหละ And it starts with intimacy with God. พูดถึงการติดสนิทกับพระเจ้า Let us turn to John แล้ว 15. มาดูในยอห์นบทที่15อีกครั้งหนึ่ง This is one of my favorite scriptures. อันนี้เป็นข้อโปรดของดิฉันเลย I'm sorry, John 17, นะคะยอห์นบทที่ verse 21. 17ในข้อที่21นะคะ When Jesus was leaving the earth, เมื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะนะครับจากโลกนี้ไป he was praying for his disciples. พระองค์ก็อธิษฐานเพื่อสาวกของพระองค์ He was praying for the church. พระองค์ทรงอธิษฐานเพื่อคริสตจักรของพระองค์ And these were his very last words before he left.
เป็นคำอธิษฐานสุดท้ายก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับ So imagine how important this is. ดังนั้นให้พี่น้องคิดดูว่ามันมีความสำคัญขนาดไหน If I was leaving the earth forever, ถ้าตัวของดิฉันเองจะต้องขึ้นสวรรค์แล้วก็ทิ้งโลกไปตลอดชีวิตเลย and if I had 2 last words to say, แล้วมันมีคำ2 คำเราต้องพูดไว้เราจะพูดอะไร what would it be? แล้วดิฉันจะพูดอะไร So the greatest person that's ever walked on earth is leaving the earth. ผู้ที่มีสิทธิธานุภาพมากที่สุดบนโลกนี้กำลังจะกลับบ้าน And ไป he's สู่พระบิดา saying เขาพูด one อะไร last thing. แล้วองค์พระเยซูพูดอะไร That is เป็น so สิ่งสุดท้าย important. เป็นสิ่งที่สำคัญมาก Because it was the reason why he came in the first นั่น place. ก็คือจุดประสงค์แรกที่พระองค์ได้ทรงเสด็จมาบนโลกนี้แหละ He says in verse 21, นะคะในข้อที่ that they all may be one, as you and I are one, as you and me and I and you, that they may also be one in us, that the world may believe that you sent me. 21 เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังที่พระองค์คือพระบิดาทรงสถิตในข้าพระองค์ และข้าพระองค์ในพระองค์ เพื่อให้เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ และกับข้าพระองค์ เพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา So here he's saying, พระเจ้าพระเยซูพูดแบบนี้ I have you บอกว่าเรามีพระองค์มีพระเจ้า and you have me. แล้วพระเจ้ามีพระเยซู I want them to have the same thing. พระเจ้าลูกอยากให้ประชากรของพระองค์มีแบบนั้นเช่นเดียว The กัน same relationship that I have with you. เป็นความสัมพันธ์ที่พระเยซูมีกับพระบิดา I want them to have the same thing with you. พระเยซูปรารถนาให้เรามีอย่างนั้นกับพระบิดาเช่นเดียวกัน And the interesting thing about Jesus, มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจในเกี่ยวกับเรื่องของ when พระ he เยซู was on earth, เมื่อพระเยซูอยู่บนโลกนี้ even the Son of God went to spend time with God. เมื่อพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า Even the Son of God would go and spend time with his Father. เมื่อพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระบุตรของพระเจ้ายังต้องใช้เวลากับพระบิดาเอง แล้วพระองค์ก็เป็นพระเจ้า แต่พระองค์ปรารถนาที่จะใช้เวลากับพระบิดา So he would serve. แล้วก็ไม่ใช่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะรับใช้ He would heal the sick, preach the พระอง gospel. ค์ก็ยังทำงานหน้าที่อยู่ยังรักษาคนเจ็บป่วยยังเทศนายังประกาศเรื่องของพระบิดา But at the end of the day, แต่วันสุดท้ายของวันสิ้นสุดของวัน he นั้ would น go up on the mountain องค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขึ้นภู to เขา pray, ที่จะอธิษฐาน to spend time with his จะ Father. คุยกับพระบิดา So tell me something. ถามให้พี่น้องบอกกับ If the ข้าพเจ้า Son หน่อย of God needed to have time with his Father, พระเยซูคือพระบุตรของพระเจ้าต้องจำเป็นต้องใช้เวลากับพระบิดาด้วยเหรอ how much more do I and you need time with our แล้ว Father? ถ้าเราเห็นว่าพระบิดาเยซูใช้เวลากับพระบิดาแล้วเราล่ะเราจะต้องใช้เวลามากแค่ไหนกับพระบิดาด้วยเช่นเดียวกัน And he was perfect. แต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้ที่สม He บูรณ์ didn't do anything wrong. องค์พระเยซูไม่ได้ทำอะไรผิดเลย He still needed time with his Father. องค์พระเยซูยังใช้เวลากับพระบิดาเลย That just shows us สำแดงให้เห็นว่า how much more เราจะต้องทำมากแค่ไหน we need time with our แล้วมัน Father. สำคัญแค่ไหนที่เราจะต้องมีเวลาระหว่างเรากับพระบิ How ดา much เช่น more เดียว we กัน need to have the connection with แล้ว Him. มันมากแค่ไหนที่เราจะต้องมีเวลาที่จะเข้าไปติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้น And there is an interesting story in มั the นเป็นเรื่อง Word. ที่น่าสนใจในข้อนี้ When Jesus came over Martha's house, มันมีเรื่องที่เวลาองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาที่บ้านของมา and ธา Jesus was speaking, แล้วองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็พูดคุย and everybody was listening, แล้วทุกคนก็ฟังพระอง but ค์ Martha was running around. แล้วมาธาก็พยายามทำนู่นทำนี่ She was okay. What can I do? How can I serve them? โอ้มาธาก็บอกว่าจะทำยังไงจะ Should ช่วย I ยัง make ไง some จะรับ food? ใช้ How จะ can I กิ make น the ข้าว place ไหม comfortable? โอ้รู้สึกสบายดีไหมนั่งกันดีไหม Which is good. เป็นสิ่งที่ดี Good to take care of people. เป็นสิ่งที่ดีที่เราห่วงใยคนอื่น But she came to Jesus and said, Jesus, แล้วเธอก็มาหาพระเยซูบอกพระเยซู why don't you tell Mary to go and help me? พระเยซูทำไมพระเยซูไม่ไปบอกมาเรียแล้ว I ให้ need มา some ช่วย help บ้าง in เนี่ยเห็น ministering ไหม to ฉัน you. กำลังทำพันธกิจฉันยุ่งอยู่คนเดียวคนอื่นมันต้องมาช่วยด้วย And he's saying, I'm sorry, but you got it all wrong. แล้วพระเยซูก็บอกขอโทษนะผิดคิวนิดนึง I want you here. เราอยากให้มาธาอ I ยู่ที่ want นี่ you listening to me. มาธาเราอยากให้เจ้าอยู่ที่นี่เจ้าทำผิดคิวไปนิดนึง And that's what Mary did. She just said, okay, Jesus, I want to hear what you have to say. แต่มาเรียบอกว่าพระเยซูลูกจะอยู่ตรงนี้เพราะอยากจะฟังพระเยซูพูด So this is what happens often in church. หลายครั้งในคริสตจักรมันเกิดขึ้นแบบนี้พี่ We น้อง become like Marthas. อุ้ยเรามาเป็นมาธา We serve, เรารับใช้ and don't have time with God. แล้วเราไม่มีเวลาให้พระเจ้า And why this story is so
dear to me. แล้วทำไมเรื่องนี้มันถึงใกล้ชิดจิตใจของดิฉันเหลือเกิน It's because I was Martha. โอ้เพราะเมื่อก่อนดิฉันนั่นแหละเป็นมาธา I grew up in the church. ฉันโตมาในคริสตจักร I was a pastor's daughter. เป็นลูกของสบ So you can imagine, I was very involved in church. ดังนั้นพี่น้องก็จินตนาภาพไปเองเถอะว่างานรับใช้ทำอะไรในโบสถ์ทำหมดแล้ว So I was in a worship team, โอ้อยู่ในกลุ่มนมัสการ youth ministry, ไม่ว่าจะกลุ่มอนุชน children, โอ้ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก dance team, ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเต้น art team. ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักวา I ด did everything. ทำทุกอย่าง I was in church all the time. อยู่โบสถ์ตลอดเวลาเลย I was busy serving โอ้ God. ยุ่งในการรับใช้ยุ่งมาก But I missed one thing. แต่ดิฉันพลาดไปหนึ่งอย่าง I missed the part about me sitting at his feet. พลาดไปตรงที่จุดว่ายืนอยู่ที่จะไป Me นั่ง hearing อยู่ from him, me ตามพระบาท learning ของ from องค์ him. พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะได้ยินจากพระ Me เจ้า being surrendered in his presence. ยอมจำนนในการทรงสถิตของพระเจ้าณที่นั่น And one day after serving so much, แล้วก็มีวันหนึ่งหลังจากยุ่งในการรับใช้มากมาย I said, God, บอกพระเจ้า there's gotta be more. มันต้องมีอีกสิจะให้ทำอะไรอีก I love to serve you, รักที่ในการที่จะรับใช้ but I want to love you. แต่อยากรักพระเจ้ามากกว่านี้ I want to serve you with my อยาก heart. จะรับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจของเรา I want to serve you in my room อยา when กรัก nobody's พระเจ้าแบบ watching. อยากรับใช้พระเจ้าโดยอยู่ในห้องโดยไม่ต้องมีใครมามอง I want to love you like nobody else can อยาก love จะ you. รักพระเจ้าอย่างที่คนอื่นรักไม่ได้ So I came to a point where I just started to leave things for a season. แล้วเริ่มมาถึงจุดที่ว่าฉันละทิ้งทุกอย่างมาถึงในฤดูในช่วงหนึ่งของชีวิต And I said, I'm sorry, but I need some time with God. ก็เริ่มต้องบอกว่าไม่ทำแล้วนะ ฉันต้องไปการเวลาของฉั I นกับ love พระ to เจ้า serve Him, โอ้อยากจะรับใช้ but I need a little bit of Him. แต่อยากจะรับใช้อยากจะอยู่กับพระเจ้า อยากจะได้เวลาของพระเจ้าทั้งหมด So ด้วย that's what I did. พระเจ้าก็เลยทำแบบ I นี้ went on my own search with Him. เพราะเราก็เริ่มเข้ามาอยู่ในฤดูในการ And I ที่ would แสวง just หา spend พระเจ้า time with him. แล้วก็ใช้เวลากับพระเจ้า Just in my room, แล้วก็อยู่ในห้องนอน turning on worship and just เปิดเพลงน worshiping. มัสการเริ่มนมัสการ In my car, ในรถลงของเรา on my lunch, when I was ไม่ at ว่า work, จะอยู่ที่ทำงานก็ทานอาหารเที่ยงก็นมัสกา everywhere ร that I could, ทุกที่ทุกเวลาที่สามารถทำได้ until I started to worship Him so much แล้วก็เริ่มที่จะนมัสการพระเจ้ามากยิ่งขึ้น and be with Him so much แล้วอยู่กับพระเจ้าถึงการสถิตมากยิ่งขึ้น that I finally started hearing Him talk to me. แล้วก็เริ่มที่จะได้ยินพระเจ้าพูดกับดิฉัน It was a still small แล้ว voice ก็เป็นเสียงที่สงบนิ่ง that said, I love you. เป็นเสียงที่บอกเรารักเจ้า I love that you're here เรารักเจ้าที่เจ้าได้ยินเรา with me. กับเรา I love that you're worshiping me. เรารักเจ้าที่เจ้านมัสการเรา I love that you take time from your เรา schedule รั for กที่ me. เจ้าดึงเวลาออกมาจากตารางที่เจ้ายุ่ง แล้วใช้เวลากับเรา And that was the beginning นั่นคือการเริ่มต้น of my journey of love with Him. เป็นการเดินทางในชีวิตของดิฉันในการเริ่มต้นกับการรับใช้พระ So เจ้า that's what I want you guys to know. นั่นเป็นสิ่งที่ปรารถนาอยากให้พี่น้องที่จะรู้ตรงนี้ Is that there is no ministry มันไม่มีพันธกิจอะไรทั้งสิ้นหรอก without Him. พันธกิจไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีพระเจ้า Because you're just going to be running around doing things, ไม่งั้นพี่น้องก็จะวิ่งแล้วก็ไปทำ but they will have no meaning. แต่มันไม่มีความหมาย But when you know Him first, แต่เราต้องรู้จักพระเจ้าก่อน when you love Him ถ้าเรา first, รักพระเจ้าก่อน when you allow Him to love you ถ้าเรา first, ยอมให้พระเจ้าเข้ามารักเราก่อน when you allow Him to tell you who you are in Him, ถ้าเรายอมให้พระเจ้าบอกกับเราก่อนว่าเราเป็นใครในพระองค์ when you shut off all the voices and say, Jesus, what do you say about me? ถ้าเราปิดเสียงของคนรอบข้างแล้วเราถามพระเจ้าบอกพระเจ้าต้องการพูดอะไรกับเรา What do you want to tell me today? พระเจ้าจะพูดอะไรกับเราวันนี้ I started to hear from Him, เราเริ่มที่จะฟังจากพระเจ้า not from my pastor, ไม่ใช่จากศิษยาภิบาล not from my leaders, ไม่ใช่จากผู้น but from God ำแต่ Himself. จากพระเจ้าจริง So I feel like that's what God is calling you, all of you here ๆนั่นแหละเป็น today. สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาที่จะให้พี่น้อง So ที่ that ได้ยินจากวันนี้ intimacy with Him, การติดสนิทและสัมพันธ์กับพระเจ้า where you worship and He talks back to you. เมื่อเรานมัสการพระเจ้าพูดคุยกับเรา It's the friendship that He is นั่น calling เป็น into. เป็นเพื่อนความสามัคคีกันที่พระเจ้ามีให้กับเรา And in the Word of God, it says แล้วในพระวจนะของพระเจ้าพูดว่า that the hour is coming where the true worshipers will be worshiping God. นะคะผู้ที่จะนมัสการพระเจ้านมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงคือนมัสการพระองค์
Worshippers that will be worshiping with spirit and truth. ผู้ที่จะนมัสการพระเจ้าก็คือนมัสการจากจิตวิญญาณและความจริง A generation that will be hungry for God. แล้วก็จะเป็นพงศ์พันธุ์ที่หิวกระหายพระเจ้า They're gonna want to have relationship with Him more than anything else in this world. แล้วก็เขาจะมีความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้าและพระเจ้าจะเป็นผู้ที่สำคัญมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ให้กับเขา Young people that are gonna say, I don't want anything else. หนุ่มสาวก็จะบอกเราไม่ต้องการอะไรเลย But Jesus. นอกจากพระเยซู Nothing has meaning if I don't ไม่ have มีอะไรที่ Jesus. จะมีความหมายเลยนอกจากพระเยซู And that's what God is calling you นั่น to. แหละพระเจ้าเรียกเราให้มาสู่ That intimacy with Him. การติดสนิทและสัมพันธ์กับพระเจ้า Can we get somebody to play a little bit? อยากให้ใครที่จะเล่นเพลงสักเพลงนะคะก็เบาๆใครสักคนหนึ่งเล่นคีย์บอร์ด I just want you guys to close your อยาก eyes ให้ทุกคนที่จะหลับตา in your seats นะคะนั่งอยู่ที่ and นั่ง just ของ put your ท่าน hands in front of you. แล้วก็เอามือไว้อยู่ข้างหน้าของเรานะคะ Jesus, we invite you here. พระเยซูเราอัญเชิญพระองค์เจ้าค่ะ Come. ทรงเสด็จมาด้วย God, we don't want anything else but you. พระเจ้าเราไม่ปรารถนาอะไรเลยนอกจากพระองค์ We don't want positions, เราไม่ต้องการตำแหน่ง titles, หรือว่าเป็นชื่อนำหน้าเรา ministries. พันธกิจของเรา If we don't have you first, ถ้าเราไม่มีพระองค์ก่อน we want you เราปรารถนาพระองค์ more than anything. มากกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง Just for a few minutes, allow Him to love you. ให้เราที่จะใช้เวลาที่จะยอมจำนนพระเจ้าให้พระเจ้าที่จะรักเรา Just open your heart and receive from Him. ให้เราที่จะเปิดหัวใจของเราที่จะรับพระเจ้า Allow Him to tell you how special you are. ยอมที่จะฟังพระเจ้าเมื่อพระเจ้าบอกเราว่าเรา How เป็น much คน you พิเศ mean ษ to ของ Him. พระองค์ให้เรารู้ว่าเราต้องการและปรารถนาพระองค์แค่ไหน How priceless you are. พระเจ้าบอกว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่ามากมาย I just see a heart of God พระเจ้าข้าพเจ้าได้เห็นหัวใจของพระบิดา falling in this place like a blanket เป็นหัวใจที่เป็นเหมือนกับพับเหมือนกับผ้าห่ม and covering every single heart. แล้วพระเจ้ากำลังเปิดออกมาแล้วก็ห่มหัวใจทุกๆหัวใจ So just open up your heart ดังนั้นให้เราเปิดใจของเรา and allow Him to love you. แล้วอนุญาตปล่อยยอมจำนนว่าเจ้ารักเรา There's a girl in here. มีผู้หญิงคนหนึ่ง I see you standing in front of a mirror, แล้วผู้หญิงเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่หน้ากระจก looking at yourself, แล้วก็มองที่ตัวเอง and you say, I'm not talented. แล้วก็บอกเราเป็นคนที่ไม่มีความสามารถ I can't do things very well. เป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยเก่ง I'm not good at this and I'm not good at เป็น that. คนที่ไม่เก่งอันนั้นไม่เก่งอันนี้ How can I possibly serve God? แล้วเราจะรับใช้พระเจ้าได้อย่างไร I don't have special gifts. บอกว่าไม่มีของประทานหรือตะลันอะไรที่เก่ง I don't have talents ไม่มีตะลันอะไรที่เก่ง like somebody else ไม่เหมือน does. กับคนนู้นหรือคนอื่น Jesus must not need me. ๆ แสดงว่าพระเยซูไม่ต้องการฉัน He must not want me. แสดงว่าพระเยซูไม่ต้องการฉัน And I feel like God is saying to you today แต่พระเจ้ากำลังพูดกับคุณในวันนี้ว่า that you are precious to me. บอกคุณเป็นคนที่มีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า And that I take someone that's least qualified พระเจ้าใช้คนที่เป็นคนที่ไม่มีคุณค่าหรือเป็นคนที่มีความสามารถน้อยกับเพื่อน and I can make them qualified พระเจ้าสามารถที่จะทำให้คุณเป็นคนที่มีคุณภาพได้ because I'm the God that เพราะพระ qualifies. เจ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นคนผู้เช็คคุณภาพเหล่านั้น The Bible is full of stories of people ในพระคัมภีร์มีเรื่องมาก who มาย were กับ not มนุษย์หลายๆคน qualified. ที่แต่ละคนเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในบรรทัดฐานที่คนจะให้เกียร Look ติ at เลย Paul. ให้เรามามองดูใน He was going อัครทูตเปาโล completely against God. เขาเป็นคนที่
ปฏิเสธพระเจ้าอยู่เสมอ But he took him. แต่พระเจ้าก็รับท่าน He changed his heart. แล้วก็เปลี่ยนหัวใจของท่าน And he's the greatest person แล้วท่านก็เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ในส in the มัย scriptures. ในพระวจนะคำของพระ But one of the เจ้า greatest apostles. แล้วก็เป็นอัครทูตที่มีชื่อเสียง And this is what God wants to do to you. เช่นเดียวกันพระเจ้าปรารถนาจะทำอย่างนั้นกับชีวิตของท่าน And he's saying, allow me to change your heart. พระเจ้าบอกให้ยอมจำนนเถอะยอมให้เราที่จะเปลี่ยนใจของท่าน And I will take you to the places you could เพ never ราะเราจะ imagine. นำท่านไปในที่ที่ท่านไม่สามารถที่จะจินตนาการได้เลย Because I take the people who are least qualified. เพราะพระเจ้าบอกพระเจ้าจะนำคนที่ด้อยที่สุดที่ไม่มีคุณค่าคิดว่าตัวเองไม่ดีนั่นแหละพระเจ้าจะใช้คน Because I want my glory to เพราะ shine พระเจ้า the ปรารถนา brightest. ที่จะพระสิริและพระเกียรติของพระเจ้าฉายแสงส่องผ่านชีวิตของเขา Father God, พระบิดาเจ้า stir up that love inside of our hearts. ขอพระเจ้าที่จะเข้าไปกระตุ้นพงเจ้าความรักในหัวใจของเรา To love you like never before. ที่เราจะสามารถรักพระเจ้าอย่างไม่เคยรักมาก่อน To want to be with you like ที่ never ปรารถนา before. ที่จะอยู่กับพระองค์อย่างไม่เคยเกิดมาขึ้นมาก่อน To hunger you like never ที่จะหิว before. กระหายพระองค์อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน Stir up our hunger พระเจ้าขอพระเจ้าทรงกระตุ้นสิ่ง that would หิวของ draw เรา us ขึ้น into that ที่ความหิวของ presence. เรานั้นที่จะเข้าไปหาและใกล้ชิดกับพระเจ้าเป็นส่วนตัวมากขึ้น That would lock us in our rooms ที่ and เรา we just ปรารถนา worship. ที่จะอยู่ในห้องนั้นพระองค์เจ้าข้าที่จะนมัสการพระองค์ Stir up our hearts to พระ love เจ้าขอ you ข้าพระเจ้าเข้ามากระตุ้นด้วย like never before. ที่พระองค์ไม่เคยทำมาก่อน To fall in love with you every day, ที่เราจะตกหลุมรักพระองค์ทุกๆวัน every moment, ทุกๆเวลา and fill us so much ขอพระเจ้าทรงเติมเต็ม with ให้ your เรา love มาก and with your เติมและ presence, เต็มพระองค์เจ้าข้าด้วยความรักและการทรงสถิต that ของ we พระ would องค์ look like you, ที่เราจะเหมือนดังพระองค์ so the world would know who you ที่ are, โลกที่จะมองเห็นพระองค์ในตัวของเรา so my neighbor can know who you are, ที่เพื่อนของเราเพื่อนบ้านของเราที่จะเห็นว่าพระองค์คือใคร so my city can know who you เพื่อ are, เมืองของพระองค์จะรู้ว่าพระองค์คือใคร so my country can know เพื่ who อ you ประเท are. ศชาติของเราจะเห็นว่าพระองค์คือใคร